เฮ้ยคุณผู้ชมก่อนเราเริ่มเลยขอถามหน่อยนะครับมีใครในนี้ที่เช้ามาแล้วยังไม่ได้กาแฟแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซอมบี้บ้างไหมครับอ่าขาดเธอหวันขาดใจนะคะคุณผู้ชม มีใครเป็นแบบเราบ้างไหมคะเช้ามาถ้าไม่ได้กาแฟสักแก้วคือวิญญาณไม่เข้าร่างเลยค่ะสมองไม่แล่นเหมือนซอมบี้ที่รอการเติมพลังงานอะไรแบบนี้ใช่เลยครับหลายคนคิดว่ากาแฟคือน้ำทิพย์ชูกำลังเป็นแหล่งพลังงานชั้นยอดที่พอกินเข้าไปปุ๊บปิ้งแบตเตอรี่เต็มร้อยปั๊บเลยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าความจริงแล้วกาแฟไม่ได้ให้พลังงานกับเราเลยแม้แต่หยดเดียว ฮะเดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่ได้ให้พลังงานแล้วไอ้ความรู้สึกตื่นตัวตาค้างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันคืออะไรล่ะคะพลังงานทิพย์เหรอจะเรียกแบบนั้นก็ไม่ผิดครับ เพราะในทางวิทยาศาสตร์คาเฟอีนในกาแฟมันกำลังหลอกสมองเราอยู่ครับ มันไม่ได้เติมพลัง แต่มันไปบล็อกความง่วงของเราต่างหากแล้วครับ โหฟังดูมีความเป็นวายร้ายเบาๆนะคะเนี่ย ใช่ครับ และที่พีคกว่านั้นคือ กลไกของมันซับซ้อนไปถึงระดับพันธุกรรมเลยนะครับ บางคนกินกาแฟและใจสั่น บางคนกินแล้วหลัดปุ๋ย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกความลับของความง่วง และเบื้องหลังของสารที่ชื่อว่าคาเฟอีนกันครับ บอกเลยนะคะว่าดูจบคลิปนี้แก้วกาแฟในมือคุณผู้ชมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบกันเลยใน Zero to Know ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราอยากรู้ว่าทำไมกาแฟถึงทำให้เราหายง่วง เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ความง่วงมันเกิดจากอะไร นึกภาพตามง่ายๆนะคะ สมองของเราเนี่ยเหมือนมีถังเก็บน้ำแห่งความง่วงอยู่ใบหนึ่ง กลไกนี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า process S หรือแรงกดดันในการนอนหลับ sleep pressure ค่ะ ถูกต้องเลยครับ ทันทีที่เราตื่นนอนตอนเช้าก๊อกน้ำแห่งความง่วงก็จะถูกเปิดออก น้ำแต่ค่อยๆไหลลงถังสะสมไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันเลยครับไอ้เจ้าน้ำที่ว่าเนี่ยในสมองเรามันคือสารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะดีโนซีนหรืออะเดโนซีนนั่นเองครับ ใช่ค่ะอะดีโนซีนเนี่ยเปรียบเหมือนฝุ่นความง่วงเลยค่ะ ยิ่งเราใช้ชีวิต ใช้สมอง ใช้พลังงานมากเท่าไหร่ เจ้าฝุ่นตัวนี้ก็จะยิ่งถูกสร้างขึ้นมาสะสมในสมองมากขึ้นเท่านั้น แล้วพอระดับอะดีโนซีนมันเยอะจนล้นถัง มันก็จะไปเสียบเข้ากับตัวรับหรือ receptors ในสมอง โดยเฉพาะตัวรับที่ชื่อว่า A1 และ A2A ค่ะ พอเจ้าอะดีโนซีนเสียบเข้าปลักปุ๊บ มันก็จะไปดึงเบรกมือของสมองทันทีครับ ทำให้เซลล์ประสาททำงานช้าลง เราจะเริ่มรู้สึกตาปรือ หาวอดโฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่โดนสั่งสลีปโหมดนั่นแหละครับ ทีนี้แหละค่ะ พระเอกหรือผู้ร้ายของเราก็ออกโรง พอเราสาดกาแฟโครมเข้าไปในร่างกาย โมเลกุลของคาเฟอีนจะวิ่งตรงเข้าสู่กระแสเลือดและพุ่งไปที่สมองเลยค่ะ ความพีคคือโครงสร้างทางเคมีของคาเฟอีนเนี่ยหน้าตามันคล้ายกับอะดีโนซีนมากๆ คล้ายจนสมองแยกไม่ออกเลยนะคะคุณผู้ชม ใช่เลยครับ นึกภาพว่าสมองเรามีเก้าอี้ดนตรีอยู่ ปกติเก้าอี้เนี้ยอะดีโนซีนต้องเป็นคนนั่งเพื่อสั่งให้เรารู้สึกง่วง แต่คาเฟอีนที่วิ่งเข้ามาอย่างไว มันดันไปแย่งเก้าอี้ หรือไปเสียบแทนที่ตัวรับอะดีโนซีนทั้งนั้น และด้วยความที่คาเฟอีนมันเป็นของปลอม มันเลยไม่ได้สั่งให้สมองง่วงครับ มันแค่ไปบล็อกช่องไว้ไม่ให้อะดีโนซีนตัวจริงเข้ามาเสียบได้นี่แหละครับ พอสมองไม่ได้รับสัญญาณความง่วง มันก็เลยเข้าใจผิดว่า อ้าว นี่เรายังไม่ง่วงนี่นะ ร่างกายเลยยังคงตื่นตัวต่อไปค่ะ แถมการที่คาเฟอีนไปบล็อกอะดีโนซีนไว้ด้วยเนี่ย มันส่งผลกระทบชิ่งไปทำให้สารสื่อประสาทตัวอื่นๆ อย่างโดพามีนที่ทำให้เราอารมณ์ดีมีสมาธิ และอะดรีนาลีนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดหลั่งออกมาได้เต็มที่กันด้วยนะคะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่กินกาแฟแล้วเรารู้สึกคึกคักมีไฟในการทำงาน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชม อย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่าคาเฟอีนไม่ได้เติมพลัง มันแค่บล็อกความง่วงเอาไว้ชั่วคราวด้วยการบล็อกสารอะดีโนซีน แต่เมื่อไหร่ที่มันหมดฤทธิ์นี่ความง่วงที่เราค้างไว้มันก็จะกลับมาทวงคืนพร้อมดอกเบี้ยเสมอครับ ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรลับการนอนหลับที่ดีหรือ the good sleep recipe หรือการเป็นนายของความง่วนที่แท้จริง คือเราต้องใช้คาเฟอีนให้เป็นค่ะ แนะนำว่าให้ดื่มในช่วงสายๆ และควรหยุดรับคาเฟอีนอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ เพื่อให้ร่างกายขับมันออกไปให้หมดก่อน และที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ปล่อยให้ร่างกายได้ระบายอะดีโนฟีนออกไปตามธรรมชาติในตอนที่เราหลับ เพื่อที่ตื่นมาเราจะได้มีพื้นที่สมองโล่งๆพร้อมรับวันใหม่ โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟมากจนเกินไปครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ
จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป